เปิดร้านหมูทอดเพราะเรามีสูตรเคยขายต้องลงทุนอะไรเยอะเริ่มแรกๆเจ้าแรกเนี่ยเรามีความรู้ทางเทคโนโลยีเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยเราก็ยิงแอดเราทำเป็นเราเล่นปุ๊บช่วงโควิดแบบเป็นอะไรที่ขายดีมากๆ11 โมงก็หมดแล้วขายแต่ออนไลน์อย่างเดียวเลยไรเดอร์เต็มไปหมดร้านอื่นอาจจะชะลอช้าเพราะว่า
อยครับส่วนมากก็จะมาทานสั่งพันครับแล้วก็หมูนุ่มดีครับแล้วก็มีความหอมกินง่ายดีครับเช้าๆครับใช่ครับก่อนจะมาแวะกินบ่อย ค
ร้านประมาณตีห้าก็จะมีลูกน้องทำแล้วถ้าเป็นแต่ก่อนผมถ้าตอนช่วงแรกผมทำคนเดียว แต่ไม่ไหวก็เลยมีลูกน้องตอนนี้มีทีมอยู่ประมาณ4 คน ก็เริ่มสตาร์ทตีห้าขายเริ่มสตาร์ทขายตอนเช้าพร้อมขายก็6 โมงครึ่งขายหมดก็แล้วแต่วันนะครับบ่ายโมงบ้างเที่ยงบ้างบ่าย 2บ้างแล้วแต่